วัสดีครับพวกเราอีกแล้วช่วงนี้อะไรนะวาเลนไทน์ โอ้เร็วจริงๆเลยเนาะเหมือนเมื่อวานเพิ่งถ่ายตุ๊จีนไป วันนี้เราจะมี Love Letter จดหมายจากทางบ้าน มันจะเป็นเรื่องราวความรักในรูปแบบต่างๆ แล้วทีนี้เราอยากรู้ว่าในมุมมองความรักของแต่ละคนน่ะถ้าเจอปัญหาเหล่านี้จะจัดการแบบไหนเราให้แต่ละคนเลือกตัวเลขกันมาก่อนดีกว่าใครอยากได้เลขอะไร เอาผมขอเลข3ผมไม่เลข3ด้วย ผมไม่อยากได้เลข3ผมเลข5ผมเลข5 2ครับคุณหนึ่งไหม แล้วผม5ไป เฮ้ยผม เหลือแล้วว่าเหลือ4 2 3 ไม่มีโอ5 4 4แล้วผมอยู่ ไม่มึงเลือก3เลยต้องถามตัวเองว่าตอนเนี้ยไอ้ที่คุณเป็นที่ปรึกษาคุณรู้สึกตัวเองแล้วคุณต้องรู้ว่าคุณอยู่ในจุดไหนคือจริงๆอ่ะคนถามมาเขาน่าจะรู้คำตอบอยู่แล้ว แต่ผมว่าอีกมุมหนึ่งก็คือแบบ อาจจะลังเลอยู่ก็ได้ในช่วงเวลาที่แบบ ใช่คนถามเขาอาจจะลังเลหรือว่าเขาไม่รู้ตัวว่า เป็นไปได้ ว่าอยู่ในสถานะนี้ว่าต้องเปิดใจคุยกับอีกฝ่ายตรงๆให้มันชัดเจน ใช่ว่าแบบสภาวะที่ตัวเองเฮ้ยกูได้รับอยู่นั่นมันคืออะไรวะ ใช่ เฮ้ย ใช่ เธอไม่ชอบเราอ่ะแต่ไม่เวลาเธอมีปัญหาทำไมเธอมาหาเราตลอดเอ้า ใช่ ลองคุยกันตรงๆพี่จะชัดเจนมาเลยว่าสรุปเธอกับเราฉันกับเธอเนี่ยยังไงเธอชอบฉันหรือเปล่า ใช่ใช่ ที่เธอทำมาเนี่ยมันอาจจะให้ความหวังเราก็ได้แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันถามคำถามนี้ก็รู้สึกได้แล้วว่าความคิดตัวเองมันเริ่มเกินเลยก่อนคนนั้นไปมากกว่าเพื่อนแล้ว บางทีเราจะคิดไปเอง ใช่หรือจริงๆเขาอาจจะมาปรึกษาเราอยู่เดียวก็ได้ใช่ไหมเขาอาจจะไม่ได้ชอบเราก็ได้ เดี๋ยวยิ้มอะไรครับยิ้มอะไรดูพี่ตั้งใจฟัง ตั้งใจฟัง เดี๋ยวไม่ใช้น้อง ตั้งใจฟัง ถ้าสมมติแบบเนี้ยทิ้งไว้นานนะมึงมันเหมือนมันสะสมไปเรื่อยๆความรู้สึกอะไรนึกออกปะมันต้องมีคนหนึ่งที่แตก แล้วถ้าเราแบบยิ่งเอาใจลงไปเล่นด้วยนะ นั่นแหละหนัก ตัวเราเองอ่ะจะเหนื่อยจะหนัก ตามนั้นครับคุยกันตรงๆ ต่อไปเป็นคำถามของครูไอซ์ ครับ อันนี้มันจะดูแบบเกินตัวครูไอซ์ไปนิดนึง ผมว่าไอ้คำว่าไม่พร้อมเนี่ยมันมีเหตุผลของเขาแหละว่าไอ้ความไม่พร้อมเนี่ยคือเขาไม่พร้อมอะไรเนี่ยเราผ่านกันมา10 ปีเนาะอาจจะเป็นหน้าที่การงานครอบครัวหรือแบบเรื่องการเงินอะไรเงี้ยอาจจะไม่ stable พอที่จะมั่นใจแล้วกันว่าจะแบบว่ามีครอบครัวหรือว่าแต่งงานอะไรเงี้ยถ้าผมได้ยินมาอย่างนี้ผมรู้สึกว่าผมพร้อมคนเดียวก็ไม่ได้ ถ้าผมจะฝากชีวิตหรือแบบจะแต่งงานกับใครผมก็ต้องแบบรออีกฝ่ายพร้อมกับเราจะไปด้วยกันได้ คือคำถามนี้แม่งลึกมากเลย คือเราไม่รู้ว่า เรารู้แบบปลาย เราไม่รู้ว่ามึงไม่พร้อมแหละสมมุติกูบอกว่ากูไม่พร้อมเรื่องครอบครัว10 ปีนะแต่มึงบอกมึงอาจจะไม่พร้อมเรื่องเงินหรือว่ามึงอาจจะไม่พร้อมเรื่องงานไอ้คำว่าพร้อมอ่ะมันก็มีทั้งอะไรที่เราต้องแบกรับหน้าที่การงานครอบครัวพ่อแม่พี่น้องไหนจะอะไรก็แล้วแต่ไหนจะหลังแต่งงานก็แล้วแต่ว่าเราต้องวางแผนกันว่าชีวิตหลังจากนี้มันจะเป็นไงมันหลายเรื่องมาก มันเยอะ มาก อันนี้แบบพี่ประสบการณ์ส่วนตัวคนใกล้ตัวคือเรื่องแต่งงานเลยแหละคือแต่งงานก็คือมันต้องจดทะเบียนสมรสใช่ไหมแล้วจดทะเบียนสมรสคือมันจะมีเรื่องกฎหมายอะไรเข้ามาด้วยเกี่ยวข้องเยอะมากคือพอแต่งงานจดทะเบียนสมรสปุ๊บทุกอย่างทรัพย์สินหรือว่าอะไรมันต้องแชร์กันคือถ้าแบบบางคนนอกใจหรือว่าอะไรมันก็สามารถฟ้องกันได้คือการที่เขาไม่อยากแต่งงานคือเขาอาจจะแบบไม่ได้อยากอยู่กับคนนี้ไปตลอดก็ได้คืออันนี้คือแบบมองในมุมดาร์กเลยนะคือถ้าแบบสมมติว่าคบกันมา10 ปีอย่างที่แบบคำถามแต่งก็แต่งได้กูแต่งให้มึงได้เพราะอยู่ด้วยกันมา10 ปีแล้วอ่ะแล้วคือประเด็นคืออยู่ด้วยกัน10 ปีคือการแต่งงานไม่ได้เป็นก้าวใหญ่ขนาดนั้นจะแต่งก็แต่งได้ไม่มีปัญหาอะไรคือถ้าแบบไม่โอเคหรือว่ามีปัญหาอะไรกันไม่รักกันแล้วหรือว่าแบบมันต้องควรคุยกัน นั่นแหละครับคำตอบ ประมาณนั้นนะสั้นๆเล็กๆ ไม่สั้นนะ เรื่องนี้ดูจริงจัง ไม่ต่างกัน เรื่องนี้ดูจริงจัง ให้คุยมัน สาระอะไร ข้อที่ 3 ของน้องเจน ครับผมเข้าใจคำถามนี้เพราะว่ามัธยมก็เคยมีแฟนที่แบบเรียนต่างประเทศประสบการณ์จริงค่ะตอนนั้นนะครับทางโซนก็ต่างกันอะไรก็ต่างกันเนาะแต่ว่าสำหรับผมตอนนั้นมันไม่ได้เป็นปัญหายากนะถ้าเกิดเราแค่เชื่อใจกัน เราไม่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกกังวลหรือรู้สึกแบบเป็นห่วงเป็นใยหรืออะไรมันก็น่าจะโอเคนะแต่ก็อาจจะแล้วแต่คู่ด้วย ถ้าเกิดเรารักกันจริงเราแบบอีกฝ่ายทำงานแล้วไม่มีเวลาคุยแล้วคุณจะไม่เข้าใจจะปล่อยให้เขาแบบคุณไม่ได้รักฉันเพราะคุณไม่ได้ตอบไม่มีเวลานี่ผมว่ามันน่าจะไม่ใช่ก็น่าจะแบบรอเข้าใจกลับมาคุยกันมันไม่ได้ว่างไม่ได้คุยจนเป็นแบบ7 วันเดือนนึงไม่ได้คุยกันตลอดเวลาอาจจะแบบติดงานแค่วันนึง2 วันอะไรแบบนี้ก็คือต้องเข้าใจกันก่อนใช่ไหมถ้าเข้าใจกันมันก็ไปได้ ทุกคนคิดว่าความสัมพันธ์
ถ้าสมมติคำถามนี้อ่ะผมเข้าใจเพราะว่ามันเหมือนมันก็เหมือนเคยสัมผัสคือมันรู้สึกว่าถ้าแบบไม่ได้พูดถึงแบบต้องการที่จะกอดหรือต้องการอะไรขนาดนั้นผมคิดว่าผมนึกถึงเขาแบบไม่ได้เวอร์นะแค่นึกถึงมันก็แบบรู้ว่าเขายังอยู่ตรงนั้นแล้วสบายใจแบบถ้ามีเรื่องอะไรที่ยังไม่รู้และอยากปรึกษาค่อยไปหาเวลาแบบถ้าไม่ได้แบบเรื่องใหญ่ขนาดนั้นแค่นึกถึงผมว่าแค่นึกถึงก็หายคิดถึงได้แล้วอยู่ในใจอยู่แล้ว คิดว่าจริงๆระยะทางก็มีผลแหละมันมีผลอยู่แล้ว ความคิดถึงต้องบอก แน่นอนอ่ะ ใช่ แต่ว่ามันอยู่ที่คนสองคนนะถ้าเข้าใจกันนะไม่มีอะไรยากหรอก จริงพี่ของผมจะแยกเป็น2กรณีก่อนแยกแบบกรณีแรกคือแบบ long distance แบบความสัมพันธ์ที่เขาเริ่มต้นด้วยการแบบเจอกันในโลกออนไลน์อย่างเงี้ยแบบห่างกันอยู่แล้วอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นไปได้ที่จะแบบรักกันนานมันเหมือนเขารักกันด้วยความหวังแล้วอะคือเหมือนกับสักวันหนึ่งเขาคิดว่าเขาจะได้เจอกันคือเพราะแล้วเขารู้ว่าเขาต้องการใครสักคนน่ะแต่เขาก็รู้ว่ามีคนอยู่ไกลๆโดยที่ไม่สามารถมาหาเราใกล้ๆได้คือเขารู้อยู่แล้ว ผมคิดว่าอะไรนะเป็นไปได้แต่อีกมุมหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นไปไม่ได้เลย คือเราเคยอยู่ด้วยกันมาก่อนสักพักหนึ่งเราต้องห่างกันเราต้องแยกกันไป เพราะว่าเหมือนกับณตอนที่เราอยู่ด้วยกัน คือเรานีดเขาแล้วเขาสามารถอยู่กับเราได้ณตอนนั้นเลย แต่พอเราห่างกันปุ๊บเรานีดเขาแต่เขามาหาเราไม่ได้ คือมันเราสักพักไปเรื่อยมันจะเกิดความเฉยชาแล้วพอใช่ห่าง มันจะชินใช่ไหม ใช่พอห่างเหินชินอย่างนั้นแล้วพอใครสักคนเจอคนที่มันทำให้รู้สึกตื่นเต้นกว่าหรือว่าอบอุ่นอีกครั้งอ่ะมันจะมีคนที่แบบชอบสกินชิปอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นแบบชอบฟิสิกอลทัชอย่างเงี้ยคือมันผมว่าเป็นไปไม่ได้แน่กับลองดิสเซนถ้าคนที่ชอบอะไรแบบนี้ มีหลายปัจจัยหลาย นี่ ปั พู จ ดถึ จั ง ย ใครไปเนี่ย อันนี้คำถามทางบ้านหรือทางนี้ คอมเมนต์ทางบ้านของพี่เจษหล่อจังผมครับ ไม่มีครับคำถามไหนครับ ข้อต่อไปข้อที่ 4 ของคุณเอ อ๋อผมคิดว่าเมื่อกี้ของผมอันนี้มีใกล้ตัวอีกล่าสุดเลยเพื่อนเพิ่งไปคุยกับเพื่อนประมาณอาทิตย์ที่แล้ว เพื่อนช่วยเจวะ มันเหมือนแบบทั้งคู่อ่ะพอคบกันไปนานๆมันต่างคนต่างแล้วเลยความรู้สึกอะไรบางอย่างของกันและกันไปมันกลายเป็นแบบไม่ใช่คนรักหรือว่าแฟนมันกลายเป็นเหมือนคนในครอบครัวที่แบบเก็ตมันไม่ได้มีแพชชั่นต่อกัน แต่มันผูกพันแล้วคือแบบแล้วแบบผู้หญิงคนนั้นน่ะที่บอกเลิกกับแฟนเขาบอกว่าเขารู้สึกว่าเป็นครอบครัวมากกว่าแล้วอ่ะไม่ได้รู้สึกว่ามีแพชชั่นที่จะแบบทำอะไรด้วยกันหรืออยู่ด้วยกันแล้วเขาอยู่คนเดียวได้ประมาณนั้นนะผมมองว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นแบบมันต้องคุยกันตรงๆเลยต้องเปิดใจคุยกัน ตอนนี้เราอาจจะผูกพันอยู่แต่ไม่รู้อะว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงหรือไม่ก็ลองทดลองอะไรสักอย่างแบบทดลองห่างกันว่าถ้าหากว่าเราสามารถอยู่คนเดียวได้โดยที่แบบไม่ได้คิดถึงเขาหรือว่าอะไรมันก็เป็นไปได้ ถ้าส่วนใหญ่อะที่เห็นมานะเท่าที่กูเห็นมานะถ้าคู่ไหนแบบเฮ้ยเธอทดลองห่างกันก่อนเปล่าเลิก ใช่ เลิก ใช่ปะแต่ เลิก แต่มันก็อาจจะเป็น มันมี เหตุผล มันมีโอกาสน้อยมากที่แบบเฮ้ยกลับมาแล้วเขาคบยาว แต่ถ้ามึงกลับมาคบกันอะมึงคบกันยาว เขาก็ยาวเลยเพราะเข้าใจกันเลิกกันคือมันไม่ใช่ข้อเสียหรอกมันอาจจะเป็นความสุขของทั้งคู่ก็ได้ที่แบบเลิกกันแล้วไปมีชีวิตใหม่ไปมีความสุขมากกว่าเดิมดีกว่าอยู่แบบคาราคาซังโดยที่แบบไม่มีแพชชั่นต่อกันนะโยว่าไง ซึ้งอยู่ตามนั้นเลยพี่ มาข้อต่อไปข้อสุดท้ายอันนี้ มา น่ารักแหละ ผมว่าผมจะไม่อยากเสียเพื่อน เพราะว่าผมจะเสียดายเวลามันจะเสียเพื่อนแน่นอนตราบใดที่มึงก้าวข้ามเส้นนั้นไปแล้วอ่ะยังไงมันจะหันกลับหลังไม่ได้อีกต่อไป นี่ พูดจริงๆเลย ถ้าไปแล้วก็ต้องไปให้สุดถ้าไม่เอาก็คือต้องตอบตัวเองให้ได้ว่าไม่เอา แต่ถ้าเขารู้สึกกับเรานั่นอ่ะอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งเราก็ต้องตอบตัวเองได้ด้วย ก่อนอันดับแรกเลย ถ้าเป็นเพื่อนที่ดีก็คุยต่อไปแต่ถ้าแบบคิดว่าเป็นแฟนแล้วจะชิบหายไว้วอดก็ไม่ต้อง อยู่ที่ใจ อยู่ที่ใจ พี่คิดไงพี่ครับพี่ ปากสั่น ก็ถ้าเป็นไม่ได้กูว่าเลือกไม่ขอไปข้ามไปมากกว่าเพื่อนดีกว่าเพราะว่าถ้าสนิทมากๆอะนะเพราะว่าเพื่อนสนิทแม่งหายยาก ใช่ เราเป็นผู้ชายแล้วเขาเป็นผู้หญิงด้วยเพื่อนแบบเพื่อนจะสนิทกันเป็นผู้ชายผู้หญิงอะจะหาได้สักคนสองคนมันหายากนะมึง ใช่ ถ้าเป็นผมจะลองเชิญก่อน ลอง ใช่ ต้องลองว่าแบบเฮ้ยเขาจะคิดเหมือนเราหรือเปล่า ไปถามคนนู้นคนนี้ว่าเขารู้สึก ไปพูดตรงๆไม่ได้ถ้าเป็นเพื่อนสนิทใกล้ตัวมากๆแล้วคงแบบไปถามกับพี่เจษว่าคนอื่นว่าเอ้ยอย่างน้อยก็แบบไปลองเชิญกับเพื่อนคนอื่นๆอะไรเงี้ยไปลองถามหรือแบบเตาะกันอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่ามันจะเวิร์กหรือเปล่า ถ้าไม่เวิร์กก็ไม่บอก แต่ถ้าเวิร์กก็บอกไปเลย ถ้าคุณแอบชอบเพื่อนนะครับ คุณบอกรักเพื่อนไปนะครับบอกไปนะ เจ็บไปจบ ไม่ อ่ะ งั้นคุณจะทรมานกูอยากดูแลมึงกูอยากอยู่กับมึงกูรักมึงอ่ะเข้าใจปะมันไม่ได้อยากอยู่แค่เป็นสถานะเพื่อนแล้วอ่ะคือ อยากไปมากกว่านั้นแล้ว ใช่อยากไปมากกว่านั้นแล้วคือเราจะคาราคาซังเลยแบบจะเป็นเพื่อนกันต่อไปทำไมอ่ะคือในเมื่อเรารักคนนี้แล้วอ่ะเราก็ต้องลองดูอ่ะแค่นั้นแหละ เหมือนเดิมอะ
อยู่ที่สองฝ่าย ใช่อยู่ที่สองฝ่ายอยู่ดี ถ้าคุยรู้เรื่องก็โอเคอาจจะคบกันยาวเลยก็ได้นะจนแต่งงานก็มีนะก็มี บางคน ด้วย เขาอาจจะแบบพอ มีนะ พ เว้ อย อย่างสารภาพรักเนี่ยเขาอาจจะแบบรักกันแบบเพื่อนเป็นอย่างนี้ไปตลอดก็ได้ ที่มันเสียแน่ๆเลยอ่ะคือมันจะเป็นบางอย่างที่แบบเพื่อนให้ได้กับแฟนให้ไม่ได้อันนี้ในมุมผมนะแบบตอนแรกที่ผมบอกชอบเพื่อนอ่ะมันก็ปกติแต่พอหลังจากนั้นอ่ะก้าวข้ามไปปุ๊บอ่ะรู้สึกว่ามันเหมือนเอาคำว่าแฟนหรือคนคุยความรักอะไรมาครอบสักอย่างทำให้มันแบบมันยากขึ้นอ่ะใช่แล้วพอมันไม่เหมือนเดิมปุ๊บมันจะรู้สึกแบบเอ๊ะนี่กูมาถูกหรือเปล่าวะจนแบบสุดถอยหรืออะไร จากอารมณ์คุยแบบกันเองกันเองแล้วอยู่ดีเปลี่ยนสถา ใช่ไหม นะ มันแปลกๆไปเลยอ่ะ โอเคทุกคนต่อ ประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้น เป็นวันแห่งความรักนะครับไม่ว่าทุกคนจะรักใครก็ตามมันคือความรักที่สวยงามครับแฮปปี้วันวาเลนไทน์ครับทุกคน โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับจะพูดไงเดี๋ยวว่า เป็น เป็นมุมมองความรัก เป็นมุมมอง ของพวกเราแล้วกันแต่พวกเราก็อยากรู้ว่ามุมมองของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงบ้างก็มาช่วยกันคอมเมนต์ พูดจริงๆกูชอบมากเลยนะได้มาคุยกันได้มาแลกเป ใช่ ลี่ยนกันแบบในวัยเราก็แบบเฮ้ยแต่ละคนก็มีมุมมอง วัยเราต่างกัน นี้ วัยเรา18 จะ 40 แล้วอ่ะก็จะแก่อยู่ คุณมือพ่อเขามา แง่เพียเราห่างกันมันก็เลยได้หลายมุมมอง ดีน่าสนุกเลยเพราะว่าก็คำถามก็ดีด้วย ใช่ ดีมากดีมาก ลงลึกไปหมดเลย งานเก่งมาก ท้ายแล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้แบบข้อคิดบางอย่างจากพวกเราไปถึงแม้ว่ามันจะในมุมมองอาจจะคนที่ถามอาจจะไม่อายุอาจจะเยอะกว่าอาจจะน้อยกว่าหรือว่าอาจจะเท่ากัน แต่ก็คิดว่าคำตอบของพวกผมอาจจะเป็นแบบเป็นมองมา เป็นตัวช่วยเป็นตัวช่วยให้ ไม่ต้องทำตามพวกผมก็ได้ที่จะ ใช่ใช่ สุดท้ายเรื่องความรักเป็นของคนสองคน ใช่ครับ แล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้า บ๊ายบายครับบ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ แล้วเจอกันใหม่